สวัสดีค่ะคลิปนี้แม่นกจะมาแสดงวิธีถักสายกระเป๋าที่เป็นรูปแบบเบสิกมากๆแต่มักจะถูกนำไปใช้บ่อยๆสายจะมีลักษณะหนายืดหยุ่นได้น้อยเหมาะใช้กับกระเป๋าที่ต้องรับน้ำหนักเยอะๆค่ะแม่นกใช้เชือกฟอก 1.8 มิลกับเข็ม 3.5 มิลในการสาธิตนะคะเริ่มด้วยการทำเงื่อนถักโซ่ทั้งหมด6โซ่จำนวนโซ่ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการสายกว้างมากแค่ไหนปรับได้ตามต้องการเลยค่ะ จากนั้นให้พลิกโซ่กลับหลังแล้วแทงเข็มเข้าไปตรงห่วงตรงกลางด้านหลังของโซ่ทำซิงเกิลโครเชต์ค่ะตรงจุดตรงนี้นะคะทำไปจนสุดสายเลยเราจะได้ซิงเกิลโครเชต์ออกมาทั้งหมด5หลักด้วยกันค่ะพอถึงหลักสุดท้ายก็ให้เก็บปลายไหมไปด้วยนะคะค่ะแล้วก็ตามด้วยโซ่1การที่เราแทงเข็มเข้าไปตรงตำแหน่งนี้ของโซ่จะทำให้ลายด้านล่างออกมาเป็นลายโซ่สวยงามแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้พลิกงานกลับแถวที่2ให้แทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหลังตรงตำแหน่งนี้นะคะให้ทำซิงเกิลโครเชต์ค่ะเก็บปลายไหมในระหว่างทำไปด้วยนะคะทำไปหลักละ1ครั้งจะได้มาทั้งหมด5หลักค่ะพอครบแล้วก็ขึ้นโซ่1พลิกงานกลับค่ะแถวที่3ให้แทงเข็มไปที่ห่วงด้านหลังของแถวบนแล้วก็ทะลุไปที่แถวล่างแบบนี้นะคะแทงทีเดียว2ห่วงทำซิงเกิลโครเชต์ค่ะทำเหมือนเดิมค่ะหลักละ1ครั้งแทงเข็มที่ห่วงด้านบนกับด้านล่างจะได้2ห่วงแบบนี้นะคะแล้วค่อยดึงไหมขึ้นมาทำซิงเกิลโครเชต์ค่ะทำไปจนสุดก็จะได้มา5หลักค่ะ พอครบแล้วก็ขึ้นโซ่1พลิกงานกลับแถวต่อไปทำเหมือนแถวที่3เลยค่ะแทงเข็มลงไปตรงตำแหน่งด้านหลังของโซ่อย่างนี้นะคะ2ห่วงบนกับล่างค่ะต่อจากนี้เราก็ทำซ้ำในรูปแบบเดียวกับแถวที่3ไปเรื่อยๆจนได้ความยาวตามต้องการเลยค่ะตอนนี้แม่นกได้ความยาวตามต้องการแล้วนะคะคราวนี้เรามาทำแถวสุดท้ายกันค่ะ แถวสุดท้ายก็ให้แทงเข็มเข้าไปที่ห่วงโซ่ด้านหลังของแถวบนกับแถวล่างเหมือนเดิมค่ะแต่ให้ทำเลื่อนห่วงแทนค่ะนี่นะคะแบบนี้ค่ะทำไปให้สุดเลยค่ะพอเสร็จแล้วก็ถักโซ่1เพื่อล็อกไหมแล้วตัดปลายไหมได้เลยนะคะจะเห็นว่าลายด้านบนของแถวสุดท้ายก็จะเป็นลายโซ่สวยงามเลยค่ะก็จะเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ และถ้าเราต้องการทำสายให้ยึดติดกับห่วงตะขอแบบนี้เราจะต้องทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะก็เริ่มด้วยการทำเงื่อนยึดเข้ากับห่วงไว้แบบนี้นะคะค่ะแล้วเราก็เก็บปลายไหมไปด้วยจากนั้นให้ทำซิงเกิลโครเชต์เข้าไปในห่วงทั้งหมด5ครั้งค่ะแบบนี้นะคะ
เก็บปลายไหมไปด้วยเรื่อยๆเลยค่ะพอครบแล้วก็ถักโซ่1จุดที่ยึดติดกับห่วงก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะต่อไปแถวที่2ให้ทำซิงเกิลโครเชต์โดยแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหลังของโซ่ทำเหมือนกับตอนที่เราทำโดยที่ไม่มีห่วงเลยค่ะทำไปทั้งหมด5หลักนะคะหลักละ1ครั้งค่ะพอครบแล้วก็ขึ้นโซ่1พลิกงานกลับแถวที่3ทำซิงเกิลโครเชต์โดยแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านบนของแถวแรกกับแถวข้างล่างนะคะเหมือนเดิมค่ะแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ทำซ้ำแบบเดียวกับแถวที่3นี้ไปเรื่อยๆจนได้ความยาวตามต้องการเลยค่ะสมมุติว่าเราได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วแถวสุดท้ายให้ทำเลื่อนห่วงแทนค่ะแต่ก็ยังคงแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหลังของแถวบนกับแถวล่างเหมือนเดิมแบบนี้นะคะทำไปจนสุดเลยค่ะจะได้5หลักค่ะพอครบแล้วก็ถักโซ่1เพื่อล็อกไหมแล้วตัดไหมได้เลยค่ะทิ้งไหมให้ยาวพอเพื่อจะนำไปเย็บเข้ากับห่วงได้ค่ะเราจะเย็บง่ายๆแบบนี้ค่ะให้แทงเข็มเข้าไปใต้โซ่ของหลักแรกแบบนี้นะคะก็จะได้เป็นเหมือนห่วงคล้องให้ติดกับห่วงเหล็กแล้วก็ทำซ้ำที่ตำแหน่งเดิมอีกครั้งหนึ่งเราจะทำหลักละ2ครั้งค่ะก็จะได้2ห่วงต่อหลักตอนดึงไหมก็พยายามจัดไหมให้เรียงตัวเป็นระเบียบไปเรื่อยๆนะคะจะได้เป็นหลักละ2ห่วงค่ะทำไปเรื่อยๆจนสุดเลยค่ะ พอทำครบทุกหลักแล้วก็เก็บซ่อนปลายไหมแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะด้วยวิธีแบบนี้จุดที่ยึดติดกับห่วงเหล็กก็จะออกมาหน้าตาใกล้เคียงกันดูเรียบร้อยสวยงามค่ะ